สวัสดีครับผมท็อปทาโร่จากเว็บไซต์ autodev.com ครับวันนี้ครับผมก็อยู่ในบูธรถยนต์เกียร์ครับในงาน Motor Expo 2024 ครับที่จัดขึ้นครับตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ก็เรียกได้ว่าเกียร์ครับไทยแลนด์เนี่ยก็ได้จัดเต็มเอารถยนต์ MPV SUV รถไฟฟ้าของทั้งแบรนด์ครับมาแบบจัดเต็มในเกือบทุกรุ่นย่อยเลยก็ว่าได้ครับในงานนี้ครับเรียกได้ว่ามีให้ชมกันแบบจุกๆไปเลยจะมีไฮไลท์รุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กับ The Gear Carnival รุ่นย่อย XXL Luxury นะครับคันนี้ก็เป็นรถ MPV แบบ 7 ที่นั่งนะมาพร้อมกับราคาค่าตัวครับ 2,990,000 บาทนะแล้วก็ยังมีในส่วนของสิทธิประโยชน์ครับมูลค่าสูงสุดถึง 400,000 บาทเลยทีเดียวจะเห็นได้ว่านี่โปรโมชั่นของเขานะไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะครับฟรีการรับประกันคุณภาพตัวรถ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรครับค่าบำรุงรักษาตามระยะรวมค่าแรงและค่าอะไหล่นาน 5 ปีนะครับผมหรือ 50,000 กิโลเมตรบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับ 24 ชั่วโมงไม่จำกัดระยะทางนาน 5 ปีอีกด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มมากมายและพิเศษครับนี่ฟรีประกันภัยชั้น 1 นานถึง 3 ปีเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็ยังฟรีค่างวดแรกอีกด้วยเดี๋ยวรายละเอียดของตัวรถภายนอกภายในการใช้งานฟีเจอร์ฟังก์ชันการตอบโจทย์ผู้ขับขี่และครอบครัวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาดูกันที่การตกแต่งภายนอกครับก็จะเห็นได้ว่ามีความแบบดุดันแล้วก็มีความสปอร์ตแฝงอยู่ในเรื่องของไลฟ์สไตล์แบบครอบครัวนะครับชุดไฟ LED การตกแต่งด้วยชุดโครเมียมแบบบรมดำหน่อยนะคันนี้ซึ่งตัวถังคันนี้จะออกเป็นสีดำๆนะครับเพื่อนๆก็จะดูเท่ๆหน่อยนะแล้วก็ดูชุดล้อของเขาเป็นล้อสีดำเงามีโลโก้เกียร์อยู่ตรงกลางครับรัดมาด้วยยางกู๊ดเยียร์คันนี้เป็น 23555 R19 นิ้วก็เป็นล้อขนาด 19 นิ้วนะครับเพื่อนๆก็มาพร้อมฟีเจอร์ฟังก์ชันในเรื่องของระบบ ADAS ด้วยช่วยเหลือผู้ขับขี่ระบบความปลอดภัยก็เรียกได้ว่าจัดเต็มแน่นอนมาในร่างของรถMPV ครับที่ต้องบอกว่าเน้นนะครับในเรื่องของการขับขี่เนี่ยให้เหมือนกับเราขับรถเก๋งซีดานหรือรถ SUV เลยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องที่จะปรับตัวอะไรให้มากมายนักนะซึ่งเจ้าเกียร์คาร์นิวัลเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้รับการยอมรับเนี่ยมาอย่างยาวนานนะสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งในเรื่องของ Business หรือเรื่องของครอบครัวนะครับผมนี่ด้านท้ายของเขาความเป็นเอกลักษณ์ตัวชุดไฟท้ายเป็นไง LED คาดยาวเลยแล้วผมอยากจะให้ดูพื้นที่สัมภาระท้ายของเขานะฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูภายในผมอยากให้ดูพื้นที่ด้านหลังก่อนคันนี้ภายในจะเป็นที่นั่งในรูปแบบ7ที่นั่งนะครับผมด้านแถวหลังลงแบบแฟลตเรียบเลยนะเพื่อนนี่ถุงกอล์ฟครับผมวางขวางได้แบบสบายๆเหลือๆเลยนะนี่เดี๋ยวผมลองวางให้ดูแบบ2ถุงนะซึ่งต้องบอกว่ามันวางได้แบบ4 ถุงสบายๆเลยนะแล้วก็ยังรวมถึงในเรื่องของกระเป๋าสัมภาระต่างๆที่เวลาเราอาจจะไปตีกอล์ฟต่างจังหวัดไปกับครอบครัวการเดินทางแบบ3 ท่าน 4 ท่านเนี่ยพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านท้ายในเกียร์ Carnival XXL Luxury คันนี้เรียกว่าโอ้โหเหลือแบบสบายๆเลยครับตอนนี้ครับผมลองกางในส่วนของเบาะแถว3ขึ้นมานะก็คือสามารถนั่งโดยสารได้จริงนะแล้วดูพื้นที่บรรทุกสัมภาระท้ายของเขาครับนี่เป็นไงมันลึกลงไปตรงนี้สามารถที่จะวางถุงกอล์ฟ2 ถุงในแนวขวางเนี่ยได้แบบเหลือเลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะนั่งโดยสารแบบ2 แถวหรือ3 แถวแบบนี้พื้นที่บรรทุกสัมภาระต่างๆก็ยังมีให้ใช้งานได้แบบเหลือเฟือเลยครับสำหรับ The Gear Carnival ครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น XXL Luxury นะครับเพื่อนๆก็มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล Smart Stream 2.2 ลิตรเทอร์โบนะที่ให้พละกำลังครับสูงสุด202 แรงม้าแรงบิด440 นิวตันเมตรก็เรียกได้ว่าเหลือขับแบบเนียนๆสบายๆนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยผมนั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยก็ต้องบอกว่ารู้สึกหรูหรามากทีเดียวนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นจอกลางตรงนี้ไหมมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นจอเดียวแบบวายสกีเลยนะแต่ว่ามันจะแยกในส่วนของจอกลางแล้วก็ตัวหน้าปัดดิจิตอลตรงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะมองได้อย่างชัดเจนนะแต่อันนี้เราอยู่ในงานนะอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะครับผมพวงมาลัยก็เป็นแบบ3 ก้านหุ้มหนังมีการตกแต่งด้วยสีดำเงามีสีเงินด้านๆตรงนี้ก็ดูแบบพรีเมียมมากทีเดียวดูคันเกียร์ของเขาเป็นสวิตช์ละกันเรียกสวิตช์ RND แล้วก็กด P ตรงกลางมีดีไซน์แบบสวยนะเพื่อนๆสวยงามมากทีเดียวแล้วก็ตกแต่งด้วย
สีดำเปียโนแบล็กตัวระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่งตรงนี้นะครับผมมีในส่วนของแท่นชาร์จไวเลสชาร์จเจอร์ด้วยมีช่อง USB มาให้บริเวณตรงนี้ที่วางแก้วขนาดใหญ่แล้วก็ตัวเบาะที่นั่งครับเพื่อนๆมีฟังก์ชันเป่าลมระบายอากาศตรงนี้ด้วยนะโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มมาให้แบบออปชั่นแน่นๆเลยแต่สำหรับรุ่นนี้ครับความพิเศษจะอยู่ที่เบาะหลังด้วยเดี๋ยวเป็นอย่างไรตามไปดูครับนี่อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เอกลักษณ์ของเขาเลยกับประตูสไลด์ไฟฟ้าทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับแล้วก็ในรุ่นนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเป็นในรูปแบบเบาะที่นั่งแบบ3แถว7ที่นั่งซึ่งเบาะตรงกลางตรงนี้จะเป็นลักษณะของเบาะกัปตันซีทเบาะเดี่ยวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูเนี่ยคือมันกว้างขวางโอโถงมากๆและความพิเศษของเขานะเพื่อนตัวเบาะตัวนี้นะผมอยากจะปรับให้ดูมันสามารถที่จะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้แล้วซึ่งเราอาจจะก็อาจจะทำได้ในหลายๆรุ่นนะแต่ว่ารุ่นนี้ครับสามารถที่จะปรับเลื่อนนี่ด้านซ้ายด้านขวาได้ด้วยคือเราสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่บริเวณตรงกลางเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ walk through ครับเดินไปที่เบาะแถว3ได้ด้วยแบบสบายๆเลยแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวที่รองขาครับตรงนี้ปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะกดปรับได้จากบริเวณสวิตช์ตรงกลางตรงนี้เลยเนี่ยคือตรงนี้ผมชอบมากเลยเนี่ยมันสไลด์ซ้ายขวาได้ทั้งเบาะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับเนี่ยการนั่งโดยสารมีที่เท้าแขนแบบแยกของเบาะตัวไหนตัวนั้นมาให้ด้วยนะแล้วก็ด้านบนมีในส่วนของหลังคาซันรูฟนะมีช่องปรับอากาศแล้วก็อยากให้ดูด้านบนนี่ชุดควบคุมระบบปรับอากาศครับสามารถที่จะปรับในส่วนของระดับองศาปรับออโต้ปรับแรงระดับพัดลมตรงนี้ก็สามารถควบคุมได้จากบริเวณชุดควบคุมแผงปรับอากาศด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองขยับเข้าไปที่เบาะแถว3ให้ดูครับก่อนที่ผมจะเดินเข้าไปสู่เบาะที่นั่งแถวที่3ครับย้ำอีกนิดนึงว่ารุ่นนี้นะมาพร้อมกับจุดยึด ISOFIX คาร์ซีทได้ถึง4ตำแหน่งด้วยก็เรียกได้ว่าบ้านไหนมีเด็กๆโอ้โหสามารถใช้งานได้แบบสบายๆปลอดภัยแน่นอนโอเคผมเดินเข้าไปเบาะแถว3ให้ดูสบายๆครับสามารถเดินได้จากภายในรถแล้วก็เข้ามานั่งโดยสารบริเวณเบาะที่นั่งแถวที่3ได้ผมสูง178เซนติเมตรนะเพื่อนๆเห็นไหมก็ยังมีในส่วนของ Headroom เหลืออยู่นะสามารถนั่งโดยสารได้อยู่ตรงนี้มันสามารถจะปรับขึ้นได้นะครับนี่แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมันปรับระดับตัวพนักพิงได้นะเพื่อนๆเนี่ยปรับเอนก็คือกึ่งเหมือนจะนอนเลยแล้วก็ในเรื่องของความเย็นเนี่ยด้านบนก็มีช่องปรับอากาศมาให้ด้วยนะครับผมมีไฟส่องสว่างตรงนี้มาให้ทั้งหมดเลยแล้วก็บริเวณด้านซ้ายด้านขวานะครับผมก็ยังมีในส่วนของที่วางแก้วแล้วก็วางของเล็กๆน้อยๆแล้วก็ยังมีโอ้โหสำคัญมากๆในยุคนี้นะครับนั่นก็คือช่องชาร์จ USB Type A นะให้มาทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาอีกด้วยครับและนี่ครับก็คือเกียร์ Carnival รุ่น EX รุ่น11ที่นั่งครับที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆนอกจากฟีเจอร์ฟังก์ชันการใช้งานขนาดตัวรถแล้วนะครับมาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษตอนนี้นะครับก็คือ 1,999,000 บาทเท่านั้นโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับรถ MPV สุดหรูครับที่จะตอบโจทย์การใช้งานครับในรูปแบบครอบครัวครับที่รองรับการนั่งได้ถึง11ที่นั่งเลยทีเดียวและตอนนี้ครับนี่ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการรับประกันคุณภาพตัวรถครับฟรี5ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรครับและยังมีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24ชั่วโมงไม่จำกัดระยะทางนาน5ปีอีกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีประกันภัยชั้น1ฟรี1ปีด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าภายนอกภายในของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างครับแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่น EX นะครับแต่ว่านี่มีกล้อง360องศาติดตั้งมาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ชุดไฟการดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ยังคงดูหรูหราแล้วก็พรีเมียมนะเนี่ยเห็นไหมเป็นโครเมียมแบบรมดำนะครับดูแบบเรียบหรูดูเท่มากทีเดียวอ่ะผมพาดูรอบๆตัวรถแบบเร็วๆเนาะนี่ตัวล้อครับก็เป็นล้อขนาด18นิ้วสีแบบทูโทนนะมาพร้อมกับสเปค2 3 5 60 R18 ก็ให้ยางกู๊ดเยียร์มานะครับผมฟีเจอร์ฟังก์ชันมีครบไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะนี่กล้อง360องศานะครับผมตัวมือเปิดประตูพร้อมระบบ keyless ประตูสไลด์ไฟ
ไฟฟ้าด้วยนะครับผมในรุ่นนี้โอเคขยับมาด้านบนก็มีราวหลังคาสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็ชุดฝาท้ายของเขาเดี๋ยวผมให้ดูนะก็ยังเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าให้มาด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคคันนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าภายในของเขามันจะเป็นที่นั่งแบบ4แถว11ที่นั่งนะครับซึ่งจะแตกต่างเนาะจากรุ่น XXL Luxury ที่เป็นแบบ7ที่นั่ง3แถวนะมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของตัวเบาะนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมลองกางให้ดูเนี่ยมันก็จะเห็นได้เลยว่ามีเบาะที่นั่ง4แถวตรงนี้นะแล้วก็เป็นเบาะสีออกแบบน้ำตาลโทนสว่างๆนะครับผมเนี่ยมันก็จะสามารถนั่งปรับอะไรได้ต่างๆซึ่งปกติเนี่ยที่นั่งแถวสุดท้ายเนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะมันสามารถที่จะปรับแล้วก็แฟดเรียบไปได้เลยเราสามารถที่จะบรรทุกสัมภาระอะไรต่างๆตรงนี้ได้ค่อนข้างที่จะจุมากทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวภายในเป็นอย่างไรเราไปดูกันครับผมมาดูกันที่ด้านหน้าครับของรุ่น EX กันบ้างนะครับเพื่อนๆก็จะมีความแตกต่างเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวคัสเตอร์นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นเข็มนะแล้วก็มีหน้าจอตรงกลางแต่ว่าตัวจอกลางเนี่ยก็ยังมีขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับผมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวานะครับผมมีรองรับการชาร์จแบบไวเลสชาร์จเจอร์นะมีช่อง USB Type A มาให้นะที่วางแก้วต่างๆแล้วก็จะสังเกตบริเวณตัวคันเกียร์ตรงนี้ก็จะแตกต่างไปจากรุ่น XL Luxury นะครับมีออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าปรับโหมดได้มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ของเขาครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Smart Stream 2.2 ลิตรเทอร์โบเหมือนกันนะครับที่ให้พละกำลังครับสูงสุด202 แรงม้าแรงบิด440 นิวตันเมตรก็เรียกได้ว่าสามารถขับขี่ได้อย่างลื่นไหลกำลังเหลือๆขับขี่ออกต่างจังหวัดขนของขนคนเนี่ยเหลือเฟือทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวผมครับพาไปดูว่าที่นั่งแถวหลังในรุ่นนี้ที่เป็นแบบ11ที่นั่งจะเป็นอย่างไรครับโอเคมาดูที่บริเวณผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับคันนี้เป็น11ที่นั่งเนาะที่นั่งตอนหลังก็จะมีอีก3แถวนะซึ่งแถวสุดท้ายก็ปรับพับเรียบอยู่เมื่อกี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าการก้าวขึ้นก้าวลงเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเนาะตัวรถเขาออกแบบมาให้เราสามารถที่จะขึ้นลงเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวกสบายเดียวนี่เห็นไหมมีช่อง USB มาให้ด้วยทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับด้านหลังก็มีที่เก็บของนะตรงนี้มีช่องวางแก้วมี power outlet มาให้ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆด้านบนก็มีชุดแผงควบคุมระบบปรับอากาศด้านหลังนะแล้วก็ช่องปรับอากาศของเขานะจะอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆโอเคก็เป็นช่องกลมๆนะดีไซน์สามารถปรับได้สะดวกมีตัวไฟห้องโดยสารนะและไฮไลท์ของเขาอีก1จุดเลยนั่นก็คือในเรื่องของตัวเบาะที่นั่งครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาออกแบบเป็นลักษณะเหมือนเบาะ3ที่นั่งตรงนี้นะมันปรับเอนปรับอะไรเนี่ยได้อยู่แล้วและความดีงามของเขานะในการใช้รถที่มีที่นั่งเยอะแบบนี้นะครับก็คือสามารถที่จะปรับนี่ตรงกลางมีที่วางของแล้วก็ที่วางแก้ววางสมาร์ทโฟนอะไรตรงนี้ได้และมันสามารถที่จะเดินไปที่เบาะแถวหลังโดยการปรับพับขึ้นไปแบบนี้ได้เลยโอเคเนี่ยผมลองขยับเข้าไปให้ดูเลยคือเบาะแถวถัดมาแถวที่3ตรงนี้ครับมันก็จะมีลักษณะเป็นแบ่ง3ที่นั่งเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เบาะมันค่อนข้างที่จะเลื่อนมาด้านหลังเดี๋ยวผมก็ปรับเลื่อนนะเนี่ยเห็นไหมผมปรับเลื่อนมันก็สามารถที่จะขยับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในเบาะแต่ละแถวได้นะครับผมแล้วก็แถวหลังเองก็มีในส่วนของที่วางแก้วแล้วก็ที่วางของเล็กๆน้อยๆแล้วก็ยังมีในส่วนของช่องชาร์จ USB Type A มาให้ด้วยและนี่อยากให้ดูคันนี้เป็นรุ่น EX นะก็ยังมีม่านบังแดดในส่วนของบริเวณกระจกแถวหลังสุดตรงนี้มาให้ด้วยนะครับโหเรียกได้ว่าทางเกียร์เนี่ยใส่ใจมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ด้านบนไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับผมก็มีช่องปรับอากาศมาให้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วเบาะตัวนี้พับได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับมันจะมีที่คันโยกเนี่ยด้านหลังนะครับผมแล้วก็พับมาก็สามารถวางของวางแก้วน้ำอะไรต่างๆได้แล้วก็สามารถจะปรับยกแล้วก็เดินไปที่เบาะแถวสุดท้ายก็ได้แต่ว่าตอนนี้ย้ำอีกทีเบาะแถวสุดท้ายปรับพับเรียบก็หยิบของหยิบอะไรได้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยทีเดียวครับตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับรถไฟฟ้าอีก1รุ่นครับก็นั่นก็คือเจ้า
The Gear EV5 รุ่นย่อยรุ่น Air นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นสุดคุ้มค่าครับกับราคาค่าตัว 1,399,000 บาทนะครับผมก็คือคันจริงเนี่ยอยู่ที่บูธเกียร์เลยซึ่งเดี๋ยวผมครับจะพาไปดูว่ารายละเอียดของเขาในรุ่น Air เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างซึ่งผมอยากจะให้ดูครับในส่วนของสิทธิประโยชน์ของเขาครับสูงสุดถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวและจะเห็นได้ว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษครับผ่อนเริ่มต้นเนี่ย 15,000 กว่าบาทเท่านั้นและก็ยังมีในส่วนของการรับประกันคุณภาพตัวรถครับนาน 7 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับฟรี 24 ชั่วโมงเนี่ยนานถึง 7 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางอีกด้วยแล้วก็ยังมีในส่วนนี้ครับรับประกันในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรนอกจากนี้ครับยังมีโปรโมชั่นเนี่ยประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ยังฟรีครับเกียร์โฮมชาร์เจอร์พร้อมติดตั้งให้อีกด้วยซึ่งรายละเอียดของเขานับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าสนใจมากทีเดียวภายนอกภายในเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับเจ้าเกียร์ EV5 Air นะครับผมคันนี้ก็มาพร้อมกับสเปคเนาะซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาด 64.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยก็สามารถวิ่งได้ไกล 490 กิโลเมตรนะครับผมก็เดี๋ยวผมให้ดูภายนอกของเขาเนาะเนี่ยสัญลักษณ์ตัวโลโก้เกียร์นะครับผมแล้วก็จะเห็นได้ว่าชุดไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟแบบ LED นะดีไซน์ก็จะค่อนข้างมีความเป็นเอกลักษณ์มากทีเดียวมีในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับมีกล้องรอบคันติดตั้งมาให้ด้วยนะในรุ่นย่อยนี้นะซึ่งเป็นรุ่นย่อยที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากทีเดียวแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีความเป็นรถ SUV เลยไซส์มิติของเขาเนี่ยเป็นมิด SUV นะแต่มิติของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยเนี่ยกระจกมองข้างของเขาพร้อมไฟเลี้ยวเนี่ยตัวกล้องด้านข้างนะครับมือเปิดประตูก็เป็นแบบเรียบนะสามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับผมสามารถใช้งานได้ง่ายนะตัวชุดล้อนี่ผมอยากให้ดูคันนี้จะมาพร้อมกับสเปคล้อขนาด18 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 225/60 R18 ก็จะเป็นล้อสีแบบทูโทนดำเงาแล้วก็มีขอบตรงนี้เป็นสีแบบปัดเงานะครับผมก็ดูสวยงามดีไซน์ต่างๆบริเวณชายด้านล่างทั้งหมดเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวพลาสติกสีดำด้านๆก็ดูแบบกันรอยดีนะครับผมด้านท้ายนิดนึงของเจ้าตัว Air นะครับก็มีกล้องด้านหลังแน่นอนนะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ต่างๆตัวรถมาพร้อมกับเทคโนโลยีตัวช่วยความปลอดภัยระบบ ADAS นี่ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มมาในรุ่นนี้อีกด้วยนะครับผมฝาท้ายของเขานิดนึงก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะพื้นที่ภายในห้องโดยสารห้องเก็บสัมภาระท้ายด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากทีเดียวภายในครับเป็นอย่างไรเราไปดูกันครับมาดูกันที่ภายในของเจ้าเกียร์ EV5 รุ่น Air กันบ้างนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามีหน้าจอนะ Panoramic Wide Display เนี่ยขนาดใหญ่ครับเพื่อนๆ29.5 นิ้วเลยทีเดียวเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะเหมือนตัวหน้าจอกลางเนาะเชื่อมต่อกับบริเวณตัวคัสเตอร์ดิจิตอลเลยก็เป็นหน้าจอแบบวายสกรีนขนาดใหญ่เลยนะครับผมซึ่งตัวจอกลางตรงนี้ครับเพื่อนๆก็รองรับนะในส่วนของการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับผมนอกจากนี้ครับในรถคันนี้นะยังมีจุดชาร์จ USB Type C นะรวมกันถึง4 จุดด้วยกันนะครับผมก็เรียกได้ว่ารองรับการใช้งานรองรับไลฟ์สไตล์ของผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่ได้อย่างครบครันทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะที่นั่งด้านหน้าของเขาครับเรียกได้ว่าเป็นเบาะแบบจะเห็นได้ว่ามันจะมีความแบบเชื่อมต่อกันครับเพื่อนๆเวลาเราเอาที่เท้าแขนกลางตรงนี้ครับเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวเบาะที่รองนั่งเนี่ยมันจะมีความแบบเชื่อมต่อกันทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับผมซึ่งตัวที่เท้าแขนตรงนี้มันก็สามารถที่จะพับได้แบบที่ผมพับขึ้นมาให้แบบนี้นะแล้วก็ตัวเบาะคนขับครับสามารถที่จะปรับไฟฟ้าแล้วก็มาพร้อมกับระบบนวดหลังอีกด้วยทำให้การขับขี่เดินทางของเราเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้านะครับผมมาถึงที่ส่วนของเบาะที่นั่งแถวหลังของเจ้าเกียร์ EV5 รุ่นย่อย Air กันบ้างนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าในรถคันนี้ครับมีช่องชาร์จ USB 4 จุดนะซึ่ง2 จุดด้านหลังครับนี่อยู่ตรงนี้เลยผู้โดยสารด้านหลังสามารถที่จะเสียบชาร์จช่อง USB Type C ได้จากบริเวณเบาะด้านหลังผู้โดยสารด้านหน้ากับผู้ขับขี่ได้เลยตรงนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหสะดวกมากๆเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยเอาสายมาเสียบชาร์จสมาร์ทโฟนของเราได้แบบสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะที่นั่งด้านหลังของเขาตรงนี้ครับสามารถที่จะปรับเอนได้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูมันจะมีในส่วนของตัวปรับอยู่ด้านข้างเบาะนี่ผมปรับเอนแบบสุดๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสบาย
เหมือนแบบกึ่งเกือบจะนอนแล้วนะสามารถเดินทางโอ้โหไกลๆเนี่ยได้แบบสบายเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีในส่วนของนี่ตรงนี้ด้วยครับเพื่อนๆที่เท้าแขนกลางนะมาพร้อมกับที่วางแก้ว2ตำแหน่งนะครับผมก็โอ้โหทำให้การเดินทางในเจ้าเกียร์ EV5 เนี่ยสะดวกสบายมากๆแล้วก็ยังมีในส่วนของช่องปรับอากาศด้านหลังมาให้ด้วยจะอยู่บริเวณเสา B ตรงนี้นะครับทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาเลยแล้วก็ความโปร่งสบายด้านบนในรุ่น Air ครับก็ยังมาพร้อมกับตัวหลังคาพาโนรามิกซันรูฟด้านบนด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าให้ความรู้สึกที่โปร่งสบายมากทีเดียวครับสำหรับเกียร์ EV5 รุ่นย่อย Air นะครับผมก็เรียกว่าเป็นรุ่นสุดคุ้มจริงๆยังมาพร้อมกับระบบ V2L ด้วยนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งภายในรถแล้วก็ภายนอกรถอีกด้วยครับที่บูธของเกียร์นะครับผมก็เรียกได้ว่าโอ้โหยกทัพเอาเจ้าเกียร์ EV5 เนี่ยมาเกือบจะครบทุกรุ่นย่อยเลยอย่างที่เห็นอยู่นี้ครับนั่นก็คือรุ่นย่อย Earth Exclusive All Wheel Drive นะครับผมก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้โดดเด่นครับในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะมาพร้อมกับราคาค่าตัวครับ 1,799,000 บาทครับติดตั้งมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะขนาด 88.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผมทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวครับซึ่งรุ่นนี้ก็แน่นอนครับว่าเน้นในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่แล้วก็ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive ของเขานะที่มีพละกำลังครับสูงถึง308 แรงม้านะและมีแรงบิดสูงสุดครับ480 นิวตันเมตรแน่นอนว่ารุ่นนี้จัดเต็มในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันออปชันครับเพื่อนๆสามารถมาดูคันจริงได้ที่งานเลยพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะจะเห็นได้ว่ามีอัตราดอกเบี้ยครับเพียง 1.88% เท่านั้นโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งรุ่นย่อยครับของรถไฟฟ้าเกียร์ EV5 นะครับนั่นก็คือรุ่น Earth Long Range นะครับผมแน่นอนว่ารุ่นนี้ครับก็จะเน้นในเรื่องของระยะทางการขับขี่นะมาพร้อมกับราคาค่าตัวครับ 1,599,000 บาทติดตั้งครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 88.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับก็คือเช่นเดียวกับในรุ่น Earth Exclusive All Wheel Drive เลยแต่ในรุ่นนี้ครับจะมีระยะทางที่สามารถวิ่งได้ไกลครับสูงสุดถึง665 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับตามมาตรฐาน NEDC เลยรุ่นนี้ก็ใครที่ต้องการระยะทางการขับขี่ที่มากก็เน้นรุ่นนี้ซึ่งมาพร้อมกับตัวพละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าครับสูงสุดที่217 แรงม้านั่นเองครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ในโซนของรุ่นย่อย GT Line นะครับซึ่งทางเกียร์ครับก็มีจำหน่ายนะด้วยกัน2โมเดลครับนั่นก็คือเจ้าเกียร์ EV5 GT Line All Wheel Drive ครับแล้วก็คันที่อยู่ด้านข้างผมอีก1รุ่นครับนั่นก็คือเกียร์ EV9 GT Line All Wheel Drive ครับซึ่ง2คันนี้ครับก็จะมีในส่วนของการตกแต่งแบบ GT Line นะก็จะเน้นในเรื่องของความสปอร์ตที่มากยิ่งขึ้นทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับซึ่งแต่ละคันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับคันแรกครับกับเกียร์ EV5 GT Line All Wheel Drive นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าความโดดเด่นของเขาจะมีให้เลือกเพียง2สีตัวถังเท่านั้นนะครับผมนั่นก็คือสีขาวมุกคันนี้แล้วก็สีเงินแมทลิกที่จะอยู่บนเวทีเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูว่ามันสวยโดดเด่นแตกต่างกันขนาดไหนนะครับสำหรับเจ้า GT Line ครับเพื่อนๆจะเห็นได้เลยถึงความแตกต่างของเขาด้านหน้านะนี่มันจะมีตัวเส้นไฟ LED ตรงนี้นะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่แตกต่างจากรุ่น EV5 อื่นๆนะครับผมแล้วก็จะเห็นได้ว่าดีไซน์ของเนี่ยชุดกันชนด้านหน้าชายการตกแต่งของเขาเนี่ยจะมีความสปอร์ตมากกว่านะครับในรุ่น GT Line All Wheel Drive คันนี้นะและราคาค่าตัวของเขาครับก็อยู่ที่ 1,849,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะไม่ว่าจะเป็นการรับประกันคุณภาพตัวรถครับนาน7 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงไม่จำกัดระยะทางนาน7 ปีอีกด้วยแล้วก็ยังมีมาให้ในเรื่องของการรับประกันแบตเตอรี่ครับ8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรแล้วก็ยังมีนี่ประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ยังมีในส่วนของเกียร์โฮมชาร์เจอร์ติดตั้งมาให้ด้วยในรุ่นนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันเลยดีกว่าว่าความโดดเด่นของเขามีอะไรอีกจะเห็นได้ว่าคันนี้ก็จะเป็นสีตัวถังแบบทูโทนนะซึ่งมีให้เลือก2สีอย่างที่ผมบอกไปสีขาวกับสีเงินแมทัลลิกนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ชายกันชนด้านล่างเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยและล้อของเขาเนี่ยโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆแน่นอนซึ่งมาพร้อมกับตัวล้อขนาด20 นิ้วใหญ่ที่สุดนะครับรัดด้วยยาง255-45 R20 ก็จะเป็นล้อแบบทูโทนนะดูแบบเรียบๆตามสไตล์ของรถไฟฟ้านะครับผมโอเคพามาดูด้านท้ายนิดนึง
ก็ยังมีรายละเอียดต่างๆฟีเจอร์ฟังก์ชันคันนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มแน่นอนเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้านบนเนี่ยผมสูง178เซนติเมตรพื้นที่ยังเหลือแบบมากนะเหลือเฟือด้านในก็มีออปชันฟีเจอร์ต่างๆมาให้แบบครบครันครับไม่ว่าจะเป็นระบบ V2L ตัวเบาะสามารถปรับพับได้รองรับในส่วนของการติดตั้งคาร์ซีทไอโซฟิกนะครับผมเนี่ยด้านท้ายมีช่องเก็บของนี่มีโต๊ะพับปรับขึ้นมาได้อเนกประสงค์มากทีเดียวนะก็แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้งานลักษณะผมอยากจะให้ดูด้านท้ายของตัว GT Line นิดนึงเวลาปิดมันก็จะมีสัญญาณเตือนนะตัวไฟต่างๆก็จะวิ่งแบบ Sequential ดูเท่ดูล้ำสมัยทีเดียวนะครับนี่ด้านท้ายสังเกตนิดนึงมีตัวป้ายคำว่า GT Line บ่งบอกความพิเศษในรุ่นนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งครับกับเกียร์ EV9 GT Line All Wheel Drive ครับและนี่ครับก็คือเกียร์ EV9 GT Line All Wheel Drive นะครับก็มีคันจริงครับให้เพื่อนๆได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิดภายในบูธรถยนต์เกียร์ในงาน Motor Expo 2024 นี้เลยเดี๋ยวผมพาดูเลยครับรอบๆคันของเขาเนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะก็จะเห็นได้ว่ามิติตัวรถของเขาก็มาในร่างของ SUV Premium ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะเนี่ยดูในส่วนของชุดไฟหน้าของเขาเพื่อนๆอยากให้ดูใกล้ๆเลยมันจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเป็นแนวตั้งนะมีเส้นสายในส่วนของไฟ Daytime Running Light ต่างๆนะครับผมตัวดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยชุดกระจังหน้าของเขาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าค่อนข้างมีความเรียบนะและดีไซน์ในสไตล์ของ GT Line ก็จะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งที่ดูสปอร์ตทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับผมซึ่งราคาค่าตัวของเขาผมย้ำอีกทีนะครับผมนั่นก็คือ 3,899,000 บาทนะครับผมนี่ดูชุดล้อของเขาครับเพื่อนๆมันจะมาในโทนสีแบบดูเข้มๆนะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาครับสเปคยางของเขาเนี่ยเป็นล้อขนาดใหญ่ถึง21นิ้วเลยทีเดียวครับรัดด้วยยาง 285-45R21 นะครับคันนี้ก็จะเป็นสีแบบออกขาวมุกนะแล้วก็มีการตกแต่งเนี่ยตัดด้วยสีดำเงาตามส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณตัวกรอบหน้าต่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยราวหลังคาด้านบนก็จะเป็นสีดำเงานะครับมือเปิดประตูก็จะเป็นแบบซ่อนนะตอนนี้มันก็กางออกมาอยู่สามารถที่จะเปิดได้ฝั่งเรียบนะครับแบบนี้ก็ดูแบบบึกบึนดูเท่ดูล้ำสมัยทีเดียวเนี่ยไฟท้ายของเขาครับเพื่อนๆก็จะค่อนข้างมีดีไซน์เหมือนเป็นแนวตั้งนะแล้วก็มีบริเวณแถบที่เป็นแนวนอนเนี่ยยื่นออกไปบริเวณตรงกลางด้านข้างตรงนี้นะฝาท้ายก็จะดูแบบค่อนข้างแบบเรียบๆแต่ดูเท่นะครับนี่แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะ GT Line อยู่ด้านหลังก็บ่งบอกว่าตัวนี้มีความสปอร์ตแล้วก็มีความพิเศษนะครับผมแล้วก็ผมอยากจะเล่านิดนึงในส่วนของโปรโมชั่นของเขาครับเพื่อนๆสำหรับเกียร์ EV9 GT Line All Wheel Drive นะครับผมก็มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษครับ 1.88% พร้อมดาวน์ 25% กับระยะเวลาผ่อนชำระเนี่ยถึง 48 เดือนเลยทีเดียวและยังฟรีครับค่าบำรุงรักษาตามระยะเนี่ยที่รวมในส่วนของค่าแรงค่าอะไหล่นะครับตลอด 7 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรแล้วก็ยังมีในส่วนของการรับประกันคุณภาพตัวรถครับ 7 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรและบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเป็นระยะเวลา 7 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยแล้วก็ยังมีการรับประกันในส่วนของแบตเตอรี่ครับ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังมีในส่วนของประกันภัยชั้น 1ระยะเวลาเนี่ยนานถึง 2 ปีเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเกียร์โฮมชาร์เจอร์ฟรีค่าติดตั้งให้ที่บ้านด้วยก็เรียกได้ว่าโปรโมชั่นนี้นะครับผมย้ำเลยถึงวันที่31 ธันวาคม 2567 เท่านั้นนะครับขยับกันมาที่เกียร์ Sorento Premium Plus รุ่น PHEV กันบ้างนะครับผมคันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถ SUV หรูสุดพรีเมียมครับมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ารายละเอียดของเขาเป็นอย่างไรแต่บอกกันก่อนเลยครับว่าราคาค่าตัวของเขาครับอยู่ที่ 2,99,000 บาทครับมาพร้อมกับสิทธิประโยชน์โปรโมชั่นครับสูงสุดถึง 210,000 บาทเลยทีเดียวนะแล้วก็ยังมีในส่วนของนี่อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะครับเพื่อนแล้วก็ยังมีในเรื่องของการรับประกันคุณภาพตัวรถครับ
นาน 7 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรครับแล้วก็ยังมีในส่วนของค่าบำรุงรักษาตามระยะรวมค่าแรงค่าอะไหล่เนี่ยนานถึง 7 ปีด้วยหรือ 70,000 กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงไม่จำกัดระยะทางนาน 7 ปีอีกด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าเจ้าโซเลนโตเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มเลยในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะครับผมนี่และย้ำอีกทีในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ครับก็ยังรับประกันนานถึง 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยเดี๋ยวรายละเอียดคร่าวๆเขาเป็นอย่างไรที่บูธเกียร์ไปดูกันครับมาดูกันที่ภายนอกของเขาครับคันนี้ก็เป็นตัวถังสีขาวนะครับเพื่อนมีการตกแต่งตัดด้วยสีดำเงาเนี่ยตามส่วนต่างๆนะโดยเฉพาะด้านหน้าของเขาสวยงามมากๆชุดไฟนะครับผมด้านข้างไล่ไปเลยล้อสีแบบทูโทนนะครับผมขนาดใหญ่นะให้มาก็เป็นสีแบบออกเทาๆตัดด้วยปัดเงาตรงนี้นะครับผมมาพร้อมกับสเปคเท่าไหร่ผมดูนิดนึง23555 R19 นะครับก็เป็นล้อขนาด19 นิ้วนะแล้วก็มีในส่วนของกล้องรอบคัน360 องศากระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถแบบทูโทนนะครับตรงนี้มีในส่วนของชุดไฟเลี้ยวระบบคีย์เลนมือเปิดประตูเนี่ยจะเห็นได้ว่าตกแต่งด้วยสีออกเงินด้านๆนะด้านบนครับมีในส่วนของราวหลังคาเป็นหลังคากระจกตรงนี้ด้วยแล้วก็ชักฟินดีไซน์นะครับผมด้านท้ายก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างแน่นอนครับว่าเป็นอเนกประสงค์ SUV นะมีดีไซน์แบบสปอยเลอร์ด้านท้ายมีในส่วนของไล่ฝ้ากระจกด้านหลังนะแล้วเห็นชุดไฟท้ายของเขาไหมเพื่อนมันจะเป็นลักษณะแบบแนวตั้งนะครับก็ดูเท่ดีนะมันทำให้รถเนี่ยดูบึกบึนเพิ่มขึ้นมาทีเดียวนะสำหรับ Sorento ตัว PHEV นี้นะครับผมก็มาพร้อมกับระบบส่งกำลังไฟฟ้านะที่มีเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับผมขนาด 1.6 ลิตรเป็นระบบปลั๊กอินไฮบริดนะครับเพื่อนๆซึ่งแบตเตอรี่ไฮบริดของเขานะครับมีขนาด 1.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับก็ช่วยให้สามารถครับขับขี่โดยใช้ไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยได้ไกลถึง 66.3 กิโลเมตรเลยทีเดียวก็เป็นตามมาตรฐานครับ NEDC นะแล้วก็สามารถครับที่จะทำความเร็วสูงสุดเนี่ยในโหมดไฟฟ้าล้วนนะได้ถึง140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวก็แน่นอนว่าช่วยในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่และก็อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงด้วยนะครับสำหรับเจ้า Sorento ในรุ่น PHEV นี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูครับที่ส่วนของห้องโดยสารภายในเจ้า Sorento กันบ้างนะก็จะเห็นได้ว่ามีความกว้างขวางแล้วก็สะดวกสบายมากทีเดียวครับก็มาพร้อมกับตัวเลือกนะเบาะที่นั่งโดยสารแบบ6ที่นั่งหรือ7ที่นั่งนะครับซึ่งเบาะแถวที่2ที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นเบาะแบบกัปตันซีทนะซึ่งเป็นเบาะเดี่ยวแยกฝั่งแบบซ้ายขวาก็จะเห็นได้ว่ามีที่เท้าแขนแยกของใครของมันเลยแล้วก็ที่บริเวณแผงประตูครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามันมีที่เท้าแขนมีที่จับอะไรต่างๆแล้วก็ยังมีในส่วนของที่วางแก้วตรงนี้ด้วยนะครับผมและชุดระบบเครื่องเสียงของเขาครับก็มาพร้อมกับลำโพง Bose เนี่ยถึง12 จุดเลยทีเดียวและอีกไฮไลท์ในรุ่นนี้นะครับนั่นก็คือในส่วนของหลังคาครับพาโนรามิกซันรูฟที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านี่ผมอยากให้ดูมันก็จะช่วยให้เราได้รับบรรยากาศที่แตกต่างไปเนาะจากรถที่มันไม่มีหลังคาแบบนี้มันก็จะให้ฟีลลิ่งที่คนละอย่างกันนั่นเองครับนอกจากพื้นที่การจัดแสดงรถยนต์ของทางเกียร์แล้วนะครับผมนี่บริเวณด้านหลังครับก็ยังมีพื้นที่รองรับลูกค้าด้วยก็เรียกได้ว่าพร้อมที่จะตอบโจทย์ครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับลูกค้าแบบสะดวกสบายและนี่ด้านนู้นครับยังมีในส่วนของ Gear Experience Kids Zone ที่จะรองรับครับเด็กๆที่มากับครอบครัวผู้ปกครองนะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพูดคุยกับเซลล์นะครับผมดูรถอย่างเต็มที่ได้เลยแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้ก็เรียกได้ว่าครอบครัวตอบโจทย์ตามสไตล์ของรถยนต์จากทางเกียร์เลยนั่นเองครับนี่คุณเจฟซาเตอร์ครับนักร้องนักแสดงก็เป็นพรีเซนเตอร์นะของทางเกียร์ด้วยและนี่ครับนี่ก็เป็นอีกมุมในบูธรถยนต์เกียร์นะที่จัดเอาไว้ให้ลูกค้าได้มานั่งพักผ่อนชิลๆหรือว่าจะเป็นมุมถ่ายรูปสุดชิคก็สามารถทำได้นะครับผมและผมย้ำอีกทีนะว่าโปรโมชั่นสุดพิเศษราคาพิเศษต่างๆของรถยนต์เกียร์ในงานนี้นะครับก็มีถึงวันที่31 ธันวาคม 2567 นี้เท่านั้นนะครับผมและใครครับที่อยากมาสัมผัสรถยนต์ MPV SUV รถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่นเนี่ยจากทางเกียร์ครับก็มากันได้เลย
ที่บูธรถยนต์เกียร์ในงาน Motor Expo 2024 นี้ครับตั้งแต่วันนี้ครับเพื่อนๆถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ณ Impact Challenger เมืองทองธานีแห่งนี้ครับสำหรับบูธเกียร์ในวันนี้ครับก็เรียกได้ว่าไฮไลท์เนี่ยผมพาไปดูกันแบบจัดเต็มครับแต่ครับคุณถ้าอยากจะดูอยากจะชมครับก็มากันได้ครับที่บูธรถยนต์เกียร์กันได้เลยครับผม